เบบีน้อยงามขึ้นสะพานสวนทิวลิปนะไปสวนทิวลิปปะเบลพันมาฟังปลาอย่างนี้ปลานิ่นบ่ใส่นี่ดิสลายนะเข้าไปกินบ่ฉันรักเธออากาศจะร้อน83ไหน83ดิเขาจะไปไหนไปสวนทิวลิปใส่ถังหักจ้ะไผ่เขาสิเพิ่งเชื่อหัวสิน้อยดีทิวลิปนะทิวลิปเราไปถึงทิวลิ ปา ปกำลัง ปาปาดอกไม้ตรงนี้มันร่วงหมดละเหนียวตอนนั้นสวยๆเนาะสวนทิวลิปครับผมอ้าวมาแล้วสวนทิวลิปตรงนั้นเพื่อนเอาโลออกหมดเลยทิวลิปสวยครับผมมันบานจะร่วงหมดแล้วเมียเคยถ่ายรูป
วนทิวลิปครับเอาอะไรก็ได้ถ่ายก็ได้ มาแล้ว เบบี้มันแห้งหมดละ บ๊ายบายสำหรับวันนี้สวัสดีครับ เหนื่อยละ พอแล้ว เหนื่อยแล้วเหนื่อยแล้วดอกทิวลิปครับดอกทิวลิปสวยงามมากไปแล้วครับไปแล้วครับเดินต่อไปมันปลา มันปลาดึงลูกโป่งไว้เลยไหม โอ้รถถัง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 เล่นรถว้าวบรรยากาศสวยมากไปแล้วไปแล้วแม่ไปแล้วปืนยักษ์รถถังบรรยากาศสวยมากครับย้อนแสงนิดนึงเยอะเบบี้เบบี้เบบี้ ชาวนิมพาลูกครับ อันทู
กันนั่นเลย อีกแม่ไปแม่ งามนาซาร่านี่แต่ว่าบสู่ซาร่าข้างบนดูสิวิวไทย อ๋อ ยิงไป นี่ไปโอเค and to six and to six โอเคเด้ โอเค เปรียวพอแล้วถ่ายทอดสด เอาพี่ถ่ายอยู่เนาะ คุณชอบ เอ๊ะ บรรยากาศดีมาก พ่น เอ๊ะ เนี่ยถ่ายต้นนี้ต้นอันนี้งามเลยเหมือนคนอะไร สวยชอบต้นไม้นี่เลยยามสุดท้ายนี่จะ เดี๋ยวนี้มีกลิ่นด้วย อะไรที่สวยงามที่สุดเสื้อสีเดียวกันไหมกับคุณแม่นะครับคู่กับต้นไม้ คือตั้งย่ำแรงอยู่แล้วแม่จะรับตาเอาไหม บรรยากาศดีสวยมากครับ เอาไปใกล้ๆทิวลิปใกล้ๆเลย ทิวลิปก่อนนะครับ บ๊ายบาย